ที่ทางเข้านะคะซีลิ่งจะเป็นอย่างนี้ทางเข้าทะลองกระซูเป็นพึ่งนี่อันนี้ครับพึ่งตัวเบลเลอร์แล้วนี่อยู่บนต้นไม้โอ้ใหญ่มากเลยค่ะพึ่งยักษ์เคเบิลพึ่งตั้งหลายเหมือนในดิสโกเทกนี่ตอนนี้เราอยู่ในเคเบิลกัน Everybody dance now นี่ก็เป็นนกตอนนั้นตัวอะไรสีพิซซอรี่นี่สีน้ำตาลนั่นตัวอะไรอ่ะ Tasmanian Devil ทัสมาเนียนเดวิลนกตัวเบลอเลยนี่แมงมุมอยู่มุมมืดมีกบตัวเบลอเลยนะคะกบทุกอย่างเบลอไม่รู้คลิปเขาบอกว่ามันคือสล็อตลิงลมบ้างวะข้างล่างก็มีตัวหนึ่งฮะอ๋ออีเห็นเหรออ้าวพี่นึกว่าลิงลมอันนี้ข้างบนนี่ดูเกาะอยู่บนยอดนี่นกพิลิแกนยักษ์ คิดว่ามันคือนกนั้นน่ะไม้ นี่ทางเดินระหว่างทางนะคะ ก็จะเป็นต้นไม้ดอกไม้ตลอดทางครับก็มีแมลงวันยักษ์อีกแล้วนี่แมลงวันใช่ไหมเนี่ยแมลงวันยักษ์มากสวยอ่ะเห็นอะไรนะเห็ดป่าหรืออะไรนี่คือส่วนข้างหน้าทางเข้าของทลังกะซูซิดนีย์นะคะสวนสัตว์ทลังกะซูซิดนีย์ใครจะมาก็มานะคะมีถึงวันที่17มิถุนายนนะคะนี่คือทางเข้าด้านหน้าวิวิดทลองกระซูวิวิดTiny wanderer, grown now, she knows the oceans and has returned at the right moment to nest, to give life again. Oh, is it old and new? นี่เป็นรูปช้างนะคะน่ารั Has ก only just begun. So fragile, so short. In the sweet golden decadence, the ultimate prize. นี่หมีกินผึ้ง Into the darkness, knowing the secrets of the forest. นี่ตัวอะไรวะเนี่ยนี่ตัวชะมดเปล่าว่าตัวกินมดใช่หรือเปล่าเอ่ย Since the beginning of time, both water and land, opposites, in harmony with each other. A new beginning approaches. The moon rises and guides new life on the race for survival. นี่ตัวชะมดดูแล้วเหมือนหมีเลยว่ะคิงคองพ่อแม่ลูกนะคะคิงคองพ่อแม่ลูกแต่ว่า
เขาจะให้เราไปยืนแล้วเขาจะมีพนักงานน่ะถ่ายรูปให้ พนักงานคอยจัด Jellyfish แมงกะพรุนไฟนี่ Jellyfish นี่ไกลๆนี่สวยมากเลยนะแล้วพอใกล้ๆไงป่ะนี่ Bubble Wrap ไอ้พัดแป๊บเหรอแป๊บไอ้ที่เป็นถุงพลาสติกเนี่ยนะแล้วแบบว่ามันบีบดังเป๊ะๆนะนี่ใกล้น่ากินมากแล้วไงป่ะแล้วนี่ก็ช้อปปิ้งแบ็กแบบจากซูเปอร์มาร์เก็ตอะเจลลี่ฟิชเดย์ไกลดีดูใกล้ๆดีแบบว่ารับไม่ได้อันนี้แมงกะพรุนนี่นะที่เขาทานเป็นถุงพลาสติกนะคะอันนี้คือเขาให้สื่อว่าไม่ให้ทิ้งอันนี้ที่ใส่น้ำจิ้มซอยซอสอาหารญี่ปุ่นนะคะแล้วก็ช้อนพลาสติกพวกพลาสติกทั้งหลายนี่นะคะคือเขามืดเลยเขาไม่สนับสนุนให้ทิ้งพวกขยะลงไปในทะเลนะคะธรรมชาติรณรงค์นะคะเท่เลยว่ากินดูดินี่เหมือนจะเท่กว่าที่จระเข้ออกโทปุสแล้วก็มานี่นะคะนี่จระเข้นะคะคอกคดายกระพือปากได้ด้วยอ่ะใครให้ป้าเขา Now don't get too close because they hasn't been fed for days. อ๋อไม่ป้าเป็น They're พนัก very งาน hungry. นี่อะไรเนี่ยปลาน่าจะเป็นปลาวาฬเดี๋ยวต้องต่อคิวนี่คิวยาวเลยนะคะ ต่อคิวแล้วก็เดินเข้าไปในปากปลาวาฬเดี๋ยวพี่จะถ่ายรูปให้เบลอเลยค่ะเบลอเธอบ๊ายบายที่ใช้ปลากิฟมองซีลิ่งสวยกิฟดูในกล้องดิกิฟดูในกล้องดิสวยอ่ะนี่มองลอดเข้าไปในปลาวาฬนะคะเดี๋ยวให้ดูเต่าข้างหลังนี่จะเห็นเต่านะคะ เต่าว่ายน้ำกลางอากาศโทโทนี่คือหนูนะคะหนูยาว จากที่อ่านนะคะเขาบอกว่ามันสูญพันธุ์ไปแล้วนะคะในนิวเซาท์เวลส์มั้งสูญพันธุ์แต่เขตอื่นอาจจะไม่สูญพันธุ์หรือเปล่าเม่นเหรอนี่เม่นเหรอตัวกินมดตัวอะไรกันแน่กิฟนี่แมลงวันนะคะสีแดงแมงวันอยู่บนต้นไม้ตัวเบลอเลยแมงวันเมื่อกี้พึ่งแมงวันบานเลยตัวฟิลิปปานกอีมูนะคะตัวเบลอเบอร์เทอร์นี่ดงพึ่งนะคะดงพึ่งแล้วบนต้นไม้ก็มีพึ่งตัวเบลอเลยพึ่งสีแดงมีพึ่งสีความใหญ่ของพึ่งเนี่ยนะเหมือนหมอนเหมือนหมอนนอนไปวิวซิตี้นะคะแล้วก็สะพานฮาร์เบอร์บีชมีหลายสะพานมองเห็นไหมเนี่ยอุ๊บโซรี่สะพานติดค่ะสะพานมาแล้วนี่สะพานฮาร์เบอร์บีชอยู่ในเมืองโอ้โหดิสโก้ดิเฮ้ยดูข้อมือมอลลี่นี่ตรงอะไรนะเคเบิลสเตชันนะคะเขาจัดแบบเป็นดิสโก้มอลลี่อยากกระโดดลูกช้างนะหมุนคอได้ด้วยนะคะเสือเปลี่ยนสีมีแสง